สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะเห็นหน้าตาคุณครูพลอยแบบนี้แน่นอนว่าเราต้องกลับมาเรียนวิชาภาษาไทยกันอีกแน่นอนค่ะโดยเนื้อหาที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่แต่นักเรียนก็อาจจะคุ้นเคยการเรียนมาแล้วบ้างนะคะโดยคุณครูจะยังไม่เฉลยว่าเรื่องที่คุณครูสอนนั้นคือเรื่องอะไรให้นักเรียนไปติดตามได้จากบทสนทนาที่คุณครูได้เตรียมมาไว้ให้นักเรียนดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูพลอยกันอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้คุณครูมีคำถามว่าทุกวันนี้หากนักเรียนต้องการติดต่อสื่อสารกันนักเรียนจะใช้ช่องทางใดกันเหรอคะหนูใช้ไลน์ส่งข้อความหาเพื่อนเป็นประจำค่ะคุณครูส่วนผมชอบใช้ Facebook ครับทุกคนล้วนแต่ใช้ช่องทางที่มีอินเทอร์เน็ตกันหมดเลยแล้วนักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่าสมัยก่อนติดต่อสื่อสารกันอย่างไรใช้จดหมายหรือเปล่าครับใช่แล้วจ้ะเก่งมากๆเลยเพราะการเขียนจดหมายไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องที่คุณครูจะมานำมาสอนในวันนี้ก็คือการเขียนจดหมายแต่ไม่ใช่จดหมายธรรมดาหรอกนะเป็นจดหมายกิจธุระจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากได้ชมบทสนทนาที่ระหว่างคุณครูนั้นได้คุยกับเพื่อนๆอีกทั้งสองคน ก็ได้รู้แล้วว่าเรื่องวันนี้ที่คุณครูจะนำมาสอนนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจดหมายนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยที่เขายังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้กันเขาก็ใช้จดหมายเนี่ยเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะแต่วันนี้จดหมายที่คุณครูจะนำมาสอนนั้นไม่ใช่จดหมายธรรมดาทั่วไป โดยได้เกริ่นบอกไปแล้วในตอนแรกว่าเป็นจดหมายกิจธุระแต่เราก่อนที่เราจะไปรู้จักจดหมายกิจธุระกันนั้น เรามารู้จักจดหมายกันก่อนค่ะ จดหมายก็คือข้อความที่เขียนติดต่อระหว่างผู้เขียนกับผู้รับโดยตรง มีรูปแบบเฉพาะ การเขียนจดหมายมีข้อควรระวังเรื่องการใช้คำให้ถูกต้องตามแบบแผน กาลเทศะรวมถึงสถานภาพของบุคคลนะคะ และที่สำคัญนั้นก็ต้องมีใจความสำคัญที่ต้องระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็เคยคุ้นชินกันแล้วเนอะจดหมายทั่วไปนะคะส่วนจดหมายกิจธุระนั้นก็ยังเป็นจดหมายที่ยังใช้ติดต่อระหว่างบุคคลหรืออาจจะเป็นระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันหรือกิจธุระส่วนตัวนั่นเองค่ะโดยนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าจดหมายกิจธุระนั้นเขาเน้นในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะแต่ก็ยังคงที่เราจะต้องคำนึงถึงการเขียนจดหมายกิจธุระที่ดีนะคะโดยมีด้วยกันอยู่กี่ข้อนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจดหมายกิจธุระประเภทไหนก็ตามหรือเขียนเนื้อความมีในเนื้อความที่เราเขียนนั้นมีเนื้อความอย่างไรก็ตามเราก็ต้องคำนึงถึงหัวข้อต่อไปนี้ที่เรากำลังเขียนเนื้อความในจดหมายต่างๆนะคะโดยหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงเมื่อเราเขียนจดหมายนั่นก็คือความชัดเจนโดยความชัดเจนนั้นในจดหมายเนี่ยที่เป็นทางการเราก็ควรที่จะต้องพิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์พิมพ์ใส่ Word นะคะไม่ใช่เขียนนะคะซึ่งลายมือแต่ละคนเนี่ยก็มีความสวยงามไม่เท่ากันแต่ประเด็นความสวยงามนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเราเป็นทางการเมื่อไหร่นะคะเขียนถึงโรงเรียนเขียนถึงหน่วยงานต่างๆเราก็ควรที่จะต้องพิมพ์มากกว่านะคะถ้าไม่มีตราซองเนี่ยซองจากการจ่าหน้าซองเนี่ยของหน่วยงานก็ควรเป็นกระดาษสีขาวขนาด A4 และที่สำคัญไม่ควรมีเส้นนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่2นั่นก็คือความสมบูรณ์การจะเขียนจดหมายกิจธุระที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องระบุสิ่งที่จำเป็นไว้ในจดหมายให้ครบถ้วนด้วยนะคะว่าแนบสิ่งใดมาด้วยนะคะหรือต้องการจะบอกจุดประสงค์อะไรเกี่ยวกับการเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมานะคะข้อที่3นั่นก็คือความกระทัดรัดนะคะความกระทัดรัดนั่นหมายถึงภาษาที่เราเขียนลงในจดหมายฉบับนั้นนะคะจะต้องใช้ภาษาที่มันกระชับนะคะไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่ใช้คำที่มันมากเกินไปนะคะ โดยกระชับนี่หมายถึงภาษาที่ใช้ นอกจากนั้นยังต้องให้ได้ใจความที่ชัดเจน และนอกจากนี้คือจดหมายเมื่อเราเขียนถึงโรงเรียนหรือหน่วยงานอื่นๆเราก็ควรที่จะใช้ภาษาในระดับทางการนะคะไม่มีการแสดงความกันเองนะคะฉันเธออะไรแบบนี้นะคะไม่มีนะคะควรใช้ภาษาที่เป็นระดับทางการเท่านั้นนะคะต่อไป3ข้อแล้วนะคะ3ข้อแล้วมีข้อที่4นะคะข้อที่4นั่นก็คือความถูกต้องนั่นเองโดยความถูกต้องเป็นเรื่องที่เราควรคำนึงเป็นมากๆเลย โดยเราเนี่ยควรจะทบทวนเนื้อหาที่เราได้เขียนลงไปในจดหมายนั้นเนี่ยทบทวนดูตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะว่าเราเนี่ยทำถูกต้องหมดแล้วทุกอย่างหรือยังนะคะก่อนที่จะส่งเพราะเมื่อทำไมเพราะเมื่อนักเรียนเนี่ยเขียนลงไปแล้วถ้านักเรียนไม่เกิดการตรวจทานใช่ไหมดันส่งไปเนื้อความมีพิมพ์ผิดเนื้อความผิดก็ทำให้เกิดการผิดพลาดภายหลังได้ใช่ไหมคะบางทีการสื่อความผิดเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะให้เกิดการผิดพลาดกันได้ทำให้สื่อสารผิดพลาดกันได้นะคะโดยเฉพาะที่เป็นชื่อและตำแหน่งของผู้รับนี่สำคัญมากๆเลยนะคะสมมุติว่าจะเขียนถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนใช่ไหมแต่ดันไปเขียนตำแหน่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการเป็นไงคะคนที่อ่านแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่ตรวจสอบมาให้ดีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนควรจะต้องระวังนะคะนอกจากนั้นนอกจากชื่อและตำแหน่งของผู้รับแล้วนักเรียนควรที่จะทบทวนเกี่ยวกับวันเวลาและที่นัดหมายควรระบุไปให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะคะว่าเรานัดหมายเขาที่ไหนนะคะเช่นจดหมายเขียนขอความอนุเคราะห์อะไรแบบนี้หรือว่าขอเชิญวิทยากรนักเรียนก็ควรจะระบุไปว่าต้องการให้ท่านเดินทางมาเป็นวิทยากรที่ไหนนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำไมตรวจทานตรวจสอบก่อนที่จะส่งทุกครั้งนั่นเองค่ะเพราะคุณครูได้บอกไปแล้วว่าทำไมเขียนไปผิดสื่อสารผิดยากที่จะแก้ไขแน่นอนค่ะต่อไป4ข้อแล้วนะคะข้อที่5นั่นก็คือเป็นเรื่องของความสุภาพนั่นเองคุณครูได้บอกไปแล้วว่าภาษาที่ใช้เราต้องใช้ภาษาระดับทางการใช่ไหมแต่นอกจากใช้ภาษาระดับทางการแล้วเราก็ต้องดูตรวจสอบถึงภาษาที่มันสุภาพด้วยนะคะแล้วก็ควรจะเลือกใช้กระดาษสีขาวนะคะและพิมพ์ให้เรียบร้อยสะอาดจ่าหน้าซองให้เหมาะสมนั่นเองค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันแสดงถึงความใส่ใจของนักเรียนนั่นเองค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นจดหมายประเภทใดอย่าลืมทำตาม5ข้อนี้กันนะคะนักเรียน5ข้อนี้มีอะไรบ้างลองไปทบทวนกันอีกรอบนึงเริ่มจากความชัดเจนนะคะควรจะพิมพ์ไม่ใช้เขียนและถ้าเป็นกระดาษก็ควรเป็นสีขาวไม่เอาสีสีแดงสีดำผมชอบครับคุณครูสีชมพูไม่ควรเลยนะคะควรจะนอกจากนี้ไม่ควรมีเส้นด้วยนอกจากความชัดเจนแล้วมีความสมบูรณ์นะคะความกระทัดรัดนะคะควรใช้ภาษาระดับทางการเนาะและความถูกต้องควรที่จะตรวจสอบเนื้อหาก่อนที่จะส่งไปและสุดท้ายคือความสุภาพนั่นเองนะคะทีนี้ในชั้นของมัธยมศึกษาปีที่2ที่นักเรียนกำลังอยู่เนี่ยเขาให้เขียนจดหมายเรียนรู้จดหมายอยู่ด้วยกัน2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือเป็นจดหมายกิจธุระในเรื่องของจดหมายขอความอนุเคราะห์แน่นอนว่าพูดถึงเรื่องความอนุเคราะห์เนี่ยก็ต้องหมายถึงจดหมายเรื่องเกี่ยวกับขอความช่วยเหลือใช่ไหมอนุเคราะห์ก็คือขอความช่วยเหลือนั่นเองและจดหมายเชิญวิทยากรก็คือตามชื่อจดหมายเลยเชิญวิทยากรก็หมายถึงว่าเป็นจดหมายเชิญให้ผู้ทรงความรู้ในด้านต่างๆเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรานั่นเองนะคะอนุเคราะห์ก็คือช่วยเหลือนั่นเองส่วนเชิญวิทยากรก็คือแทบจะไม่ต้องแปลเลยก็คือให้ผู้มีความรู้มาเชิญให้มาให้ความรู้แก่เรานั่นเองนะคะส่วนรูปแบบจดหมายจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูก่อนค่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่า2จดหมายนี้มีรูปแบบอย่างไรไปดูกันเลยนะคะทางด้านซ้ายนะคะทางซ้ายมือหน้าจอเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของจดหมายเชิญวิทยากรนะคะเห็นไหม
นักเรียนจะเห็นไหมว่าทางซ้ายมือมีเลขมีคำว่าที่พอเขิบไปในบรรทัดเดียวกันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่อยู่เห็นไหมคะชมรมภาษาไทยโรงเรียนนครสวรรค์ลงไปจะเป็นวันที่วันเดือนปีพศเห็นไหมคะจะมีเกี่ยวกับเรื่องเรียนและสิ่งที่แนบมาด้วยหลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อความของจดหมายที่แบ่งออกเป็น2ย่อหน้าด้วยกันนะคะลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถือและมีการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างชมรมภาษาไทยโทรนะคะก็ว่าไปในสีเหลืองนี้ส่วนมาดูด้านขวามือของนักเรียนบ้างนะคะเป็นจดหมายตัวอย่างของจดหมายขอความอนุเคราะห์ก็คือจะมีรูปแบบที่คล้ายกันเลยเห็นไหมมีคำว่าที่เหมือนกันเลยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะข้างบนจะเป็นที่อยู่ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติโรงเรียนนครสวรรค์เหมือนกันแต่คนละชมรมเนาะลงมาเป็นวันที่เห็นไหมคะมีเรื่องมีเรียนและสิ่งที่แนบมาด้วยนั่นเองนะคะแต่หัวข้อเรื่องจะแตกต่างกันออกไปเห็นไหมทางด้านซ้ายมือที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนักเรียนจะเห็นหัวข้อเรื่องว่าเป็นอะไรขอเชิญเป็นกรรมการตัดสินการอ่านทำนองสนอนะคะเรียนอาจารย์สุวรรณีพระแก้วเห็นไหมชื่อเรื่องเขาก็ระบุไปเลยว่าเขาต้องการให้ทำไมอาจารย์สุวรรณีพระแก้วเนี่ยมาเป็นกรรมการการตัดสินนั่นเองนั่นก็คือเป็นการเชิญวิทยากรใช่ไหมคะส่วนด้านขวานี่มาดูขวามือเป็นเรื่องขอพันก้าหมายืนต้นเห็นไหมขอนั่นก็หมายถึงการขอความช่วยเหลือหรือขอความอนุเคราะห์นั่นเองนะคะนักเรียนจะสังเกตว่ารูปแบบของจดหมายกิจธุระทั้งการเชิญวิทยากรหรือขอความอนุเคราะห์เนี่ยมีความคล้ายคลึงในด้านรูปแบบเพียงแค่ว่าทำไมชื่อเรื่องแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาในเรื่องเนี่ยก็ทำไมก็จะต้องแตกต่างกันไปด้วยนะคะทีนี้เราไปดูรูปแบบส่วนประกอบกันดีกว่าส่วนประกอบของการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยก็แน่นอนเมื่อกี้คุณครูให้ดูไปแล้วใช่ไหมคะให้ดูตัวอย่างการเขียนไปแล้ว โดยเมื่อเรามาพิจารณาจากตัวอย่างเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าส่วนประกอบของการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยได้แบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันโดย3ส่วนนั้นมีอะไรบ้าง3ส่วนนั้นมีส่วนหัวของจดหมายส่วนรายละเอียดที่เป็นเนื้อหาและส่วนสุดท้ายคือส่วนลงท้ายใช่ไหมคะส่วนหัวกับย้อนไปดูที่ตัวอย่างส่วนหัวในที่นี้ก็คืออะไรตั้งแต่ทำไมตั้งแต่คำว่าที่ชมรมเนี่ยไปจนถึงคำว่าเรื่องเรียนสิ่งที่แนบมาด้วยนี่จัดอยู่ในส่วนหัวของจดหมายนะคะเป็นสิ่งที่เรากล่าวว่าทำไมเขียนมาถึงใครเขียนเรื่องอะไรนะคะมีที่อยู่มีที่มีวันเดือนปีพศใช่ไหมคะต่อไปในส่วนที่2เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ในจดหมายคุณครูยกตัวอย่างจากจดหมายเชิญวิทยากรเนอะก็ทำไมในส่วนของเนื้อหารายละเอียดก็ทำไมเริ่มตั้งแต่ด้วยในโอกาสวันสุนทรภู่ประจำปีพุทธศักราช 2549 ก็ว่าไปจนมาขึ้นย่อหน้าใหม่จึงเรียนมาเพื่อขอท่านเป็นกรรมการจนมาจบสุดท้ายจึงขอบพระคุณมาณโอกาสนี้และสุดท้ายก็คือทำไมในส่วนสุดท้ายแล้วมี3ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือเป็นส่วนท้ายก็คือเป็นการลงชื่อซึ่งการลงชื่อเนี่ยก็จะมีการลงชื่อที่มันคำลงท้ายนะคะคุณครูขออภัยคำลงท้ายการคำลงท้ายเนี่ยก็จะมีคำที่มันแตกต่างกันออกไปนักเรียนก็ต้องปรับให้มันเข้ากับหัวเรื่องหรือในจดหมายนะคะให้มันเข้ากันนั่นเองนะคะในส่วนนี้ก็จะเริ่มมาเป็นส่วนท้ายแล้วนะคะจนถึงมีชมรมแล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะพอคุณครูมาอธิบายอย่างนี้ก็นักเรียนน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ทีนี้เมื่อเป็นส่วนประกอบก็ต้องมีการคำนึงมีรายละเอียดในแต่ละส่วนที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะโดยส่วนหัวจดหมายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยก็คือเป็นการบอกชื่อองค์กรหรือหน่วยงานเป็นต้นนะคะบอกถึงสังกัดของผู้ออกจดหมายโดยจะบอกรายละเอียดถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบและที่อยู่ของหน่วยงานนะคะซึ่งมีตาองค์กรหรือตาหน่วยงานอยู่กลางหน้ากระดาษที่อยู่นะคะจะอยู่บนขวามือตามที่นี้เลยตามที่คุณครูชี้ในลูกศรนี้เลยเห็นไหมคะสำนักงานเทศบาลเมืองอะไรนะคะเนี่ยตามนี้เลยนะคะจังหวัดลำปางเนี่ยตามที่คุณครูชี้เลยส่วนนี้จะจัดอยู่ในประเภทของส่วนหัวนั่นเองต่อไปนะคะ
นอกจากมีส่วนหัวแล้วมีที่อยู่แล้วยังมีถึงลำดับที่นะคะนั่นก็คือลำดับที่ของเลขหนังสือแน่นอนในการออกหนังสือราชการแต่ละฉบับเนี่ยเขาจะมีบันทึกอยู่ว่าหนังสือที่ออกเนี่ยมีการกำกับเลขเท่าไหร่นะคะลำดับที่เท่าไหร่โดยจะมีเห็นไหมมีเครื่องหมายทับแล้วก็ตามนะคะเลขทะเบียนหนังสือที่ส่งออกในปีพศนั้นๆนะคะที่ตามที่คุณครูชี้นี้เลยนอกจากนี้ส่วนหัวยังประกอบไปด้วยวันเดือนปีนะคะให้ลงวันที่ของวันที่ซึ่งมันต้องเขียนเป็นทำไมเดือนเต็มนะคะพศเต็มนะคะเลขพศเต็มที่ออกหนังสือเช่น1 มกราคม 2564นะคะ16 มกราคม 2564นักเรียนจะมาเขียนเป็น1 มจุดคจุด2564แบบนี้ไม่ได้นะคะควรจะเขียนให้มันเต็มนั่นเองนอกจากนี้ส่วนหัวยังประกอบไปด้วยเรื่องให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความที่สั้นที่สุดของหนังสือของฉบับนั้นตัวอย่างเช่นจะใช้ว่าจะใช้การสถานที่ในการประชุมสัมมนาอะไรก็สัมมนาเรื่องอะไรแบบนี้ก็ว่าไปก็ให้ขึ้นหัวข้อเรื่องว่าขอใช้สถานที่จัดสัมมนานะคะหรือขอเชิญเป็นวิทยากรหรือจะใช้ว่าขอความร่วมมือประหยัดพลังงานหรือจะใช้ว่าขอพันก้าไม้ยืนแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความที่สั้นที่สุดของหนังสือในฉบับนั้นนอกจากนี้ก็ควรที่จะทำไมอ่านแล้วรู้ว่ามีจุดประสงค์ในการเขียนมาอย่างไรนั่นเองนะคะนอกจากนี้ส่วนหัวยังรวมถึงคำขึ้นต้นที่ครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมให้ใช้ขึ้นต้นคำเนี่ยตามฐานะของผู้รับหนังสือแล้วลงตำแหน่งของผู้ที่ทำไมหนังสือนั้นมีไปถึงชื่อหรือบุคคลในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่นะคะโดยคำขึ้นต้นตามฐานะของผู้รับหนังสือหรือตำแหน่งหรือชื่อบุคคลเนี่ยก็จะมีตัวอย่างเช่นกราบเรียนสมมุติจะเขียนถึงประธานศาลฎีกาดูโอ้โหท่านดูใหญ่มากเลยใช่ไหมเราก็ควรจะใช้คำว่ากราบเรียนนะคะประธานศาลฎีกาหรือเราจะเขียนนี่เองเขียนถึงผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะเราก็ควรจะขึ้นต้นคำว่าเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 4 ชาวนะปีชาอุทิศนะคะหรือจะเขียนไปถึงใครสักคนหนึ่งก็ควรจะให้เกียรติเขาโดยการขึ้นต้นว่าเรียนเหมือนกันนะคะเรียนนายสมบูรณ์อ้วนทวนดีนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อไปนะคะข้อที่7นั่นก็หมายถึงอะไรข้อความนะคะอันนี้เริ่มมาส่วนที่2แล้วนะคะส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็ควรที่จะให้ทำไมข้อความที่เราจะเขียนลงไปใน2ย่อหน้านั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะทำไมให้ลงรายละเอียดสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจนและควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายหากทำไมนักเรียนไม่ได้ต้องการสิ่งเดียวไม่ได้ขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือสิ่งเดียวเราก็ควรจะแยกความประสงค์นั้นออกเป็นหลายประการให้แยกออกเป็นข้อนั่นเอง1ต้องการอะไร2ต้องการอะไรนะคะให้แยกให้เพื่อความเข้าใจง่ายและความชัดเจนนั่นเองค่ะพอมาถึงส่วนประกอบสุดท้ายส่วนประกอบที่3ในส่วนท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำลงท้ายซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกับส่วนหัวด้านบนนะคะก็ทำไมให้ลงตามฐานะของผู้รับหนังสือนะคะโดยตัวอย่างเช่นขอแสดงความนับถือก็ควรจะทำไมให้ลงท้ายถึงบุคคลที่มีคำขึ้นต้นในด้านบนว่าเรียนหรือขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งก็ให้ดูที่ต้นจดหมายนั้นว่าทำไมเราขึ้นต้นว่ากราบเรียนหรือเราเขียนถึงพระสงฆ์พระคุณเจ้าต่างๆก็ควรทำไมขอนมัสการด้วยความเคารพนั่นเองค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะถ้าใครตามคุณครูไม่ทันคุณครูก็ลงคลิปไว้ให้เผื่อนักเรียนที่ตามคุณครูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะคะแต่ถ้าใครเพื่อการเรียนที่ดีก็สามารถนำหยิบปากกาหรือกระดาษขึ้นมาเขียนจดบันทึกสั้นๆก็ได้นะคะเรียนเรื่องการย่อความไปแล้วก็เรียนนำสิ่งที่เราเรียนนั้นนำมาประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะนักเรียนเนี่ยอาจจะเห็นว่าบางทีการเขียนจดหมายมันเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วทำไมการที่มีความรู้เก็บสะสมไว้เนี่ยมันก็จะไม่เสียหายใช่ไหมคะนักเรียนเผื่อวันใดที่เราจะต้องเขียนจดหมายนะคะกิจธุระเขียนไปขอร้องใครสักคนหนึ่งขอความอนุเคราะห์ใครสักคนหนึ่งหรือขอให้ท่านมาให้ความรู้เรานั่นก็คือเป็นจดหมายเกี่ยวกับเชิงวิทยากรนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้มีความรู้จากตรงนี้ที่เรียนกับคุณครูไปเนี่ยนำไปใช้ได้แล้วก็เป็นผู้เขียนจดหมายที่ดีนั่นเองค่ะอย่าคิดว่าเรื่องที่คุณครูสอนนั้นไม่สำคัญนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าวันนี้คุณครูได้แจ้งไปแล้วว่าหากดูคลิปของคุณครูจบเนี่ยในช่วงท้ายคุณครูก็จะมีเกมให้นักเรียนเล่นสนุกๆกันนะคะแถมยังมีรางวัลให้ด้วยหากนักเรียนตอบถูกนะคะตั้งแต่3ข้อขึ้นไปนะคะทีนี้เรามาเรียนกันต่อแน่นอนมาถึงหัวข้ออีก1หัวข้อนั่นก็คือเป็นการจ่าหน้าซองแน่นอนว่าพูดถึงจดหมายเราจะพูดถึงแต่ตัวจดหมายไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะต้องพูดถึงเรื่องการจ่าหน้าซองด้วยนะคะเราจะต้องจดหมายก็ต้องมาคู่กับอะไรซองใส่จดหมายนั่นเองนะคะโดยซองจดหมายเนี่ยก็ทำไมมันเป็นการระบุว่าทำไมชื่อผู้รับกับชื่อผู้ฝากคือใครใช่ไหมคะแถมมีดวงตาไปรษณียากรนะคะก็อาจจะซื้อได้ที่ไปรษณีย์เซเว่นอะไรต่างๆนะคะแน่นอนว่าชื่ออันนี้สำคัญมากนะคะเพราะถ้านักเรียนระบุไม่ชัดเจนทำให้จดหมายที่เราเขียนมาดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ไม่ถึงมือผู้รับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อคำนึงในการจ่าหน้าซองก็มีเพียงข้อเดียวเท่านั้นคือควรระบุชื่อที่อยู่นะคะด้วยความชัดเจนนะคะอาจจะพิมพ์ก็ได้ที่มันควรจะเหมาะสมด้วยการพิมพ์แหละนะคะเมื่อเป็นจดหมายในระดับทางการนะคะก็ควรระบุชื่อคนที่อยู่ให้มันชัดเจนเท่านั้นเองค่ะตรวจสอบว่าเลขที่อยู่ที่เราใส่นั้นถูกต้องหรือยังชื่อนามสกุลผู้รับที่เราต้องการส่งไปถึงนั้นถูกต้องหรือยังพร้อมทั้งทำไมการจ่าหน้าซองก็ต้องมีรหัสไปรษณีย์แค่นี้เองค่ะหลังจากเรียนไปแล้วถ้านักเรียนได้นำความรู้ที่คุณครูได้ให้ไปนั้นไปประยุกต์ใช้แน่นอนว่านักเรียนจะเป็นผู้เขียนจดหมายที่ดีแน่นอนค่ะวันนี้บทเรียนของคุณครูก็จบลงไปแล้วก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจนะคะไม่มากก็น้อยถ้าเข้าใจน้อยก็วนกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้ค่ะนะคะไม่เสียหายเนาะนะคะส่วนใครเข้าใจมากๆแล้วนะคะพร้อมที่จะได้รับรางวัลจากคุณครูพลอยแล้วเนี่ยเราก็ไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะมาแล้วนะคะเกมของคุณครูวันนี้นี่มีเพลงด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเรียนกันมาอย่างเข้าใจแล้วใช่ไหมคะคุณครูบอกแล้วว่าเมื่อดูจนเกือบจบคลิปแล้วเนี่ยคุณครูก็จะมีเกมสนุกๆให้พวกเราได้เล่นกันนั่นก็คือเรื่องจดหมายฉันรู้ดีนั่นเองค่ะเราไปดูกติกาการเล่นกันมีตอบถูกตอบผิดเห็นไหมมีน่าเสียใจเลยใช่ไหมคะรายละเอียดการเล่นเกมของคุณครูเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามลงในสมุดหรือกระดาษรายงานหากใครตอบคำถามได้ถูกต้องตั้งแต่3ข้อขึ้นไปก่อนเวลา 16 นาฬิกาในวันนี้นะคะในวันที่คุณครูได้โพสต์คลิปลงไปแล้วเนี่ยคุณครูก็จะมีรางวัลพิเศษให้กับทุกคนแน่นอนค่ะเราไปดูคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะคำถามข้อแรกที่คุณครูจะถามนักเรียนนั้นก็คือจดหมายกิจธุระที่ดีต้องมีคุณสมบัติกี่ข้อคืออะไรบ้างเรียนไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนะคะลองตอบคุณครูมาสิว่าข้อแรกจดหมายกิจธุระที่ดีเราจะต้องคำนึงถึงคุณสมบัติอยู่กี่ข้อและกี่ข้อนั้นเนี่ยคุณสมบัติข้อนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเท่านี้เองใครจดไม่ได้บันทึกเอาไว้เนี่ยก็ทำไม
เลื่อนไปเลยเลื่อนกลับไปเลยนะคะมีคำตอบซ่อนอยู่นะคะต่อไปข้อที่2นั่นก็คือถามว่าจดหมายขอความอนุเคราะห์อนุเคราะห์คืออะไรขอความช่วยเหลือเป็นจุดอ้าวเฉลยแล้วหรือเปล่าหรือว่าคุณครูหลอกนะคะเป็นจดหมายที่ขอสิ่งใดระหว่างขอความรักกับขอความช่วยเหลือเมื่อกี้แอบเฉลยหรือเปล่านะหรือว่าคุณครูโกหกนะคะก็ให้นักเรียนจำไว้ว่าทำไมขอความอนุเคราะห์มันคืออะไรล่ะนะคะ2 ข้อแล้วตอบกันได้หรือเปล่านะคะตอบกันได้หรือเปล่าถ้ายังตอบไม่ได้ไม่แน่ใจไปดูข้อที่3ข้อที่3คุณครูถามว่าส่วนประกอบของการเขียนจดหมายกฤษธุระมีทั้งหมดกี่ส่วนได้แก่อะไรบ้างสอนไปแล้วทั้งหมดเลยนะคะข้อที่3ทันกันไหมเอ่ยส่วนประกอบของการเขียนจดหมายกิจธุระมีทั้งหมดกี่ส่วนได้แก่อะไรบ้างนะคะยกนิ้วขึ้นมาข้อนี้มันข้อที่เท่าไหร่ล่ะแล้วมันกี่ส่วนกันนะอย่าลืมตอบกันมานะคะภายในวันนี้ 16 นาฬิกานะต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4คำตอบมาก่อนอีกการเขียนวันเดือนปีในจดหมายข้อใดถูกต้องนะคะสีเขียวหรือสีส้มระหว่าง16 มกราคม 2564 หรือ16 มจุดคจุด 2564 นักเรียนว่าเขียวหรือส้มนะคะก็เขียนคำตอบกันมาค่ะไม่ยากเลยคุณครูสอนไปทั้งหมดแล้วและถ้าหากยังไม่ได้มาดูข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะคะคุณครูถามว่าการจ่าหน้าซองต้องระบุรายละเอียดสิ่งใดบ้างนะคะเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี่เองนะคะคุณครูได้บอกไปแล้วว่ารายละเอียดที่เราควรจะคำนึงที่เราจะต้องใส่ลงไปในการจ่าหน้าซองเนี่ยควรจะต้องคิดถึงสิ่งใดบ้างนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคำถามคุณครูมีอยู่ด้วยกัน5ข้ออย่างนี้ครูได้บอกไปแล้วในแต่ละข้อนะคะก็ให้นักเรียนตอบคำถามกันเข้ามาใครตอบถูกเนี่ยตั้งแต่3ข้อขึ้นไป3 4 5เนี่ยครูมีรางวัลให้หมดเลยแต่มีเพียงข้อแม้อีกข้อแม้หนึ่งคือต้องส่งคำตอบมาในภายใน 16.00 นในวันนี้ที่คุณครูได้โพสต์คลิปลงไปนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็บทเรียนของคุณครูได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้ง